สวัสดีค่ะก็กลับมาช่องรักสุขภาพอีกแล้วนะคะ ช่องของคนรักสุขภาพค่ะ วันนี้เอาเมนูคลีนแบบง่ายๆกันเลยนะคะ ก็คือผัดดอกหอมนะคะ อกไก่ไข่นะคะ ซึ่งวิธีทำง่ายแสนง่ายแล้วก็รวดเร็วมากนะคะ ก่อนไปดูอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ขั้นตอนแรกเราก็มาเตรียมดอกหอมกันก่อนนะคะแล้วก็เตรียมอกไก่นะคะไร้มันนะคะแล้วก็เตรียมอกไก่นะคะไร้มันนะคะเราเอามันออกทั้งหมดนะคะเพื่อที่จะให้เป็นคลีนนะคะแล้วก็หั่นบางๆเดี๋ยวเราไปจัดการกันต่อค่ะตอกไข่นะคะเอาพวกนั้นไว้ด้านหนึ่งนะแล้วเราก็ตอกไข่ลงไปนะคะแล้วนะคะขยี้ไข่ค่ะนี่นะคะขยี้เก็บไปด้านหนึ่งแล้วนะทีนี้นะคะเราให้มันดอกหอมนะคะให้เขียวสดเนี่ยเราจะต้องใช้ไฟแรงในการผัดนะคะและใช้ซอสปรุงรสคลีนนะคะซอสปรุงรสคลีนเนี่ยมันก็มีหลากหลายยี่ห้อนะพวกนี้จะเป็นแบบโลโซเดียมนะคะมันหอยโลโซเดียมนะคะแล้วก็ซีอิ๊วขาวโลโซเดียมใส่ไปเลยเช้านะคะมันก็จะมีอยู่นะคะมีรองข้าวถ้วยอะไรพวกนี้ด้วยนะคะเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปจัดการเสิร์ฟกันค่ะ